นี้พามาชมดอกข่อยภูเขานะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเดือนมีนาคม ดอกข่อยก็จะบานเต็มเลยค่ะสวยไหมคะกลิ่นหอมด้วยนะคะ มีผึ้งตอมดอกไม้เต็มส้มเกสรสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะเดินขยายออกไปให้ดูมานี่คือดอกข่อยภูเขานะคะ ดอกสีขาวกลิ่นหอมเหมือนดอกมะลิเลย ดอกข่อยภูเขาที่ด่านแต้จะบานในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นต้นเดือนมีนานะ ดอกขาวบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวยมาก ตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศรอบๆลานหินที่ด่านแต้นะคะ เห็นพุ่มขาวๆนั่นไหม นั่นคือพุ่มของต้นดอกข่อยภูเขานะคะ ช่วงนี้กำลังบานสวยเลย ใครจะมาชมดอกข่อยภูเขาก็มาช่วงนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนมีนา มาเก็บภาพมาถ่ายความสวยงามของดอกไม้นะคะ ดูสิคะ สวยมากเลย ดอกข่อยภูเขามีเสียงนกร้องขับกล่อมเคล้าคลอไปกับบรรยากาศการชมดอกไม้ด้วย สวยมากเลยค่ะ